สุดท้ายนี้ขอแนะนำผู้ปราศัยคนต่อไปยังไม่ได้แนะนำเลยฟังก่อนผู้ปราศัยคนต่อไปเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลระดับโลกเป็นผู้ถือคบเพลิงต่อจากผมเป็นคนที่เปลี่ยนสายลมให้เป็นพายุเสียงตบมือดังๆให้กับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลขอเชิญพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นบนเวทีครับ